ใส่กล่องใส่อันจกสลากนะแล้วให้นักศึกษามาจกสลากเอาถึงเฮือนไหนแล้วไปอยู่เฮือนนั้นแล้ว15 มื้อแล้วให้มาจกอีกแล้วผู้ที่นักศึกษาไปอยู่หันบ่ให้เอาลงมาขันเอาลงขันเพื่อจกสลากอีกบ่ให้เอามาถือว่าแล้วไปเพื่อว่าแล้วไปให้นักศึกษามาจกเอาเพราะว่าไผ่ก็อยากได้นักศึกษาไปสุดท้ายพ่อแม่ประชาชนคัดข้องบ่พอใจเพราะว่าไผ่ก็อยากได้นักศึกษาไปอยู่เฮือนตนเองอยากได้ลูกได้เต้าว่ายังไงเพราะว่าขั้นท่าอันดีอันนึงเลยเป็นนักศึกษากฎหมายนี่ไปอยู่นำข้าเจ้านะก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับครอบครัวนั้นพร้อมสามารถให้ความรู้กับเจ้าพร้อมตัวอย่างว่าครอบครัวนั้นมีปัญหาก็สามารถถามนักศึกษาผู้ที่ไปอยู่เฮือนหันไปนอนนำข้าเจ้าหันนะไปอยู่กินนำข้าเจ้าหันได้นะฉะนั้นละไผ่ก็อยากได้ปีใดขึ้นกันนักศึกษาเก็บลงไปนี่แล้วมันเริ่มแล้วหาวิธีแก้แล้วห้องการยุติธรรมเมืองนี่หาวิธีแก้แล้วเนาะอันนั้นเป็นสำหรับหน้าที่ของอันแผนกยุติธรรมแขวงนอกจากนั้นก็เป็นการหน้าที่ของแผนกยุติธรรมแขวงอันนึงเลยเป็นการจัดส่งนักศึกษาลงแต่ละกลุ่มบ้านลงแต่ละกลุ่มพร้อมกันนั้นก็ลงไปติดตามลงไปเคลื่อนไหวนักศึกษาเพราะว่านอกจากพนักงานที่กระทรวงยุติธรรมส่งมาไปประจำอยู่นำเขาเจ้านี้แล้วห้องการยุติธรรมเมืองก็ต้องได้จัดพนักงานของตนเองนักกฎหมายของตนเองไปประจำนำเขาเจ้าพร้อมนอนนำนักศึกษานี้นอนนำพนักงานมาแต่กระทรวงยุติธรรมนี้นะต้องได้จัดพนักงานจำนวนหนึ่งทางด้านกฎหมายนี้ของกระทรวงยุติธรรมของแผนกยุติธรรมแขวงห้องการยุติธรรมเมืองไปอยู่นำเขาเจ้าเพื่อคุ้มครองการเคลื่อนไหวของเขาเจ้าเพื่อเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาเจ้าในกรณีว่าเขาเจ้ามีปัญหาบ่สามารถตอบปัญหาบ่สามารถตอบโจทย์ได้ก็ให้ทางพี่เลี้ยงนี่ที่ไปแต่กระทรวงยุติธรรมไปแต่แผนกยุติธรรมแขวงห้องการยุติธรรมเมืองนี่ช่วยเขาเจ้าช่วยเขาเจ้าเนาะอันนั้นเป็นอันหนึ่งนอกจากนั้นก็ได้สมทบกับห้องการยุติธรรมเมืองเพื่อประเมินการเคลื่อนไหวของนักศึกษาแล้วสรุปรายงานวิทยาลัยกฎหมายหมายความว่านักศึกษาที่ลงไปอยู่นำชุมชนนี่นะและเป็นห้องการยุติธรรมเมืองนี้จะเป็นคนประเมินเพราะว่าการจะตั้งปฏิบัติเวียงงานนี้เขาต้องมีการประเมินว่าได้รับผลดีส่ำใดเนาะผู้ประเมินและเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าฮันพนักงานประจำอยู่นำกับเจ้าฮันแล้วผู้จะออกใบประเมินและแม่นเขาเจ้าหันแผนกยุติธรรมแขวงนี่เป็นออกใบประเมินหมายความว่านักศึกษาคนใดบ่ผ่านการฝึกงานและหมายความว่าบ่จบโรงเรียนข้าพเจ้าใดฉะนั้นปีกายนี่มี3 คนมี3 คนต้องได้ลงฝึกงานตื่มปีนี้ลงไปได้ประมาณ2 เดือนแล้วก็กลับคืนบ่ลงเห็นความยุ่งยากของพ่อแม่ประชาชนเห็นความทุรกันดารแล้วก็กลับคืนลงไปได้ประมาณ2 เดือนเพราะว่ากำหนดมัน6 เดือนเลยก็กลับคืนถ้าว่ากลับคืนเขาจะเฮ็ดข้อตกลงโจ๊ะการลงฝึกงานถ้าอยากจบปริญญาตรีทางด้านกฎหมายของพวกเขาแล้วต้องมาลงฝึกงานอีกสักก่อนให้มันจบตามหลักสูตรบ่แม่นว่าเห็นความยุ่งยากของพ่อแม่ประชาชนของท้องถิ่นและเจ้าสิหนีบ่ได้เพราะว่าคอยฝึกให้เจ้ามีทัศนะรับใช้พ่อแม่ประชาชนเจ้าบ่ได้เจ้าต้องมาลงอีกก่อนหลายคนก็มาห้องมาให้เสียข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นอำนวยการออกขอตกลงเซ็นใส่โจ๊ะเรื่องการนั้นลงฝึกงานข้าพเจ้าว่าขอโทษอันนี้คือระเบียบเพราะก่อนลงฝึกงานข้าพเจ้าได้เว้าก่อนแล้วข้าพเจ้าได้เว้าแล้วรัฐมนตรีได้เว้าแล้วหมายความว่าจะทำหู้แล้วเจ้าบ่ไปตามทิศนี้ก็ถือว่าเจ้าละเมิดฉะนั้นปีนี้จะมี3 คนที่จะลงฝึกงานต่ออยู่ในโรงเรียนของพวกเขาแล้วสำเร็จบ่สำเร็จแม่นจุอยู่ท้องถิ่นพี่เป็นคนประเมินจุที่นอนอยู่นำกับเจ้าพนักงานของห้องการยุติธรรมเมืองแผนกยุติธรรมแขวงพนักงานของกระทรวงยุติธรรมจะเป็นคนประเมินกับเจ้าส่วนผู้ออกไปประเมินแล้วแผนกยุติธรรมแขวงจะเซ็นใบประเมินว่าผู้นี้ผ่านงานหรือผ่านงานได้ดีหรือบ่ได้ดีและแม่นแผนกยุติธรรมแขวงแล้วรายงานมาหาพวกเขาอันนั้นแม่นหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนั้นบัดนี้สำหรับการลงติดตามและประเมินผลนี้เนาะก็คือข้าพเจ้าว่ามาในเบื้องต้นนั่นแหละสำหรับแผนกยุติธรรมแขวงนี้มันจะลงติดตามการเคลื่อนไหวของนักศึกษาเป็นประจำ
โดยการส่งพนักงานของตนเองนี้ลงไปประจำกับนักศึกษาเลยไปประจำกับนักศึกษาอยู่แต่ละจุดแต่ละกลุ่มแต่ละชุมชนให้เลยเนาะบัดนี้สำหรับวิทยาลัยนี่แม่นจะลงติดตามเป็นแต่ละจุดแล้วก็แต่ละแขวงเป็นระยะอาจจะเป็นระยะ2 เดือนบ่3 เดือนเท่านึงบ่เนื่องจากว่าพวกเขารับผิดชอบ5แขวงตัวอย่างว่าวิทยาลัยกฎหมายภาคกลางนี่รับผิดชอบ5แขวงแล้วมี47อำเภอหรือว่า47เมืองฉะนั้นเขาจะไปติดตามนี่มันต้องเป็น2 เดือนหรือ3 เดือนยังไปเท่านึงได้แล้วบัดนี้ครูอาจารย์ของเขานี่ก็มันก็มีจำนวนจำกัดบ่หลายพอปานใดฉะนั้นเขาก็อาศัยพนักงานที่ประจำอยู่นำนักศึกษาช่วยติดตามสำหรับโรงเรียนนี่มันอาจจะไป2 เดือนเท่านึงหรือว่า3 เดือนเท่านึงเนาะโดยอิงใส่สภาพความเป็นจริงของเวียงงานเนาะและบัดนี้สำหรับนั้นต่อมาเป็นภายหลังสำเร็จการเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วตามแผนและทางแผนกยุติธรรมจะเหตุการณ์ประเมินรายงานมาทางวิทยาลัยคือข้าพเจ้าได้ว่ามาในเบื้องต้นนี้ว่าผู้ใดผ่านผู้ใดบ่ผ่านในการลงฝึกงานนั้นผู้ใดผ่านแล้วก็ผ่านผู้ใดบ่ผ่านแล้วก็ถือว่าจะสืบต่อลงเคลื่อนไหวต่อในปีต่อไปอันนั้นเป็นการลงติดตามและการประเมินผลบัดนี้ผลได้รับจากการจะตั้งปฏิบัติโครงการนี้หรือว่าผลได้รับจากการที่เฮาส่งนักศึกษาปีสุดท้ายนี้ลงฝึกงานนี้เฮามันมีผลได้รับอันใดได้ก็บ่แตกต่างอย่างกันกับอันท่านจอห์นว่ามาเมื่อเช้านี่ก็คล้ายๆกันเนาะอันนึงเลยมันเป็นการนำเอากฎหมายนี้ลงสู่พ่อแม่ประชาชนเพื่อสร้างสติเคารพกฎหมายให้กับพ่อแม่ประชาชนอันนี้เป็นผลได้รับของพวกเฮาผลได้รับของพวกเฮาอันหนึ่งอันสองมันเป็นสร้างเงื่อนไขให้แก่การปกครองบ้านนี้ให้มันหันเข้าสู่ระบบการคุ้มครองกลุ่มบ้านคุ้มครองรัฐคุ้มครองสังคมโดยระเบียบกฎหมายเทอละก้าวเพราะอย่างเพราะว่าพวกเขาได้เอาบรรดานายบ้านห้องนายบ้านนั้น7-8 ตำแหน่งของอยู่ในกลุ่มบ้านนั้นมาเข้าเรียนกฎหมายชั้นต้นให้ฮู้ระเบียบกฎหมายอันนั้นแม่นอันที่2อันที่3นี่ก็แม่นเป็นการประกอบส่วนให้กับการบูรณะระบอบประชาธิปไตยประชาชนอยู่5 ฐานนั่นแหละเพื่อให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านและกลุ่มบ้านของตนเองเพราะว่ากฎหมายนี่มันก็แม่นอันนึงเพราะว่ากฎหมายนี่มันก็แม่นผันขยายออกมาจากแนวทางของพรรคนั่นแหละมาเป็นอันละเอียดมาเป็นอันละเอียดก็ยังเปิดโอกาสให้พ่อแม่ประชาชนได้มีส่วนร่วมสามารถใช้สิทธิตนเองเข้าในขบวนการต่างๆในการพัฒนาประเทศชาติอันนี้มันก็เป็นการประกอบส่วนในการบูรณะระบอบประชาธิปไตยประชาชนอยู่ท้องถิ่นอยู่5 ฐานตั้งแต่5 ฐานบูรณะขึ้นมาอยู่แต่5 ฐานขึ้นมานอกจากนั้นก็เป็นการฝึกฝนล่อหลอมสร้างให้นักศึกษาโดยเอาทิศนำที่ว่าการเรียนทฤษฎีกฎหมายนี้สมทบกับพฤติกรรมตัวจริงเนาะพฤติกรรมตัวจริงเพราะว่าการเฮ็ดวิธีนี้มันจะเฮ็ดให้ความรู้ของนักศึกษานี่แน่นขึ้นตึมผ่านการเรียนทฤษฎีกฎหมายมา4 ปีหรือ5 ปีแล้วลงไปจะตั้งปฏิบัติตัวจริงเห็นหลายปัญหาเห็นหลายคดีเห็นหลายข้อขัดแย้งแล้วสามารถมาค้นคว้าแก้ไขจะตั้งปฏิบัติได้สามารถเฮ็ดให้ทฤษฎีกฎหมายหรือว่าความรู้ทางด้านกฎหมายของนักศึกษานี่แน่นขึ้นตึมแล้วก็เป็นสร้างให้นักศึกษานี่มีทัศนะคือข้าพเจ้าว่ามาแหละสร้างให้นักศึกษานี่มีทัศนะรับใช้ประชาชนรับใช้ประเทศชาตินั่นแหละอันนั้นเป็นผลได้ครับจากการที่เขาจัดส่งนักศึกษาปีสุดท้ายลงฝึกงานเนาะและบัดนี้ผ่านการจัดส่งลงไปแล้วปีสิมานี่เป็นปีที่4แล้วฉะนั้นปัญหาที่พวกเขาเก็บกำได้นะมันก็มีหลายปัญหาแต่ว่าเขาสามารถสรุปสังรวมได้ปัญหาใหญ่ๆเนาะปัญหาใหญ่ๆอันที่1เป็นสำหรับนักศึกษานี่เลยเป็นเรื่องความรู้ความสามารถของเขาเจ้าหันบ่แม่นว่านักศึกษากฎหมายปีสุดท้ายแต่ละคนนี่จะสามารถเก่งได้หมดทุกคนบ่แม่นมันก็สิมีผู้เก่งผู้อ่อนผู้เอาใจใส่
นั่นแหละฉะนั้นมันจึงเป็นปัญหาของเขาว่าเวลาที่ให้กับเจ้าไปเคลื่อนไหวเวียกงานตัวจริงนี่บางคนก็บ่มีความสามารถบางคนก็เก่งอีหลีจนทางเมืองทางแขวงนี่ย่องหรือว่าจนว่าโอ้อาจารย์ได้ขอเอาไว้เด้อผู้นี้เด้อขอเอาไว้เฮ็ดเวียกอยู่นี่นั่นน่ะบางคนก็บ่เก่งฉะนั้นว่าระดับความรู้ของนักศึกษานี่ส่วนหนึ่งนี่ยังบ่ทันสูงส่วนหนึ่งยังบ่ทันสูงมันผ่านกระบวนการตัวจริงมันสามารถตอบได้ว่าบ่ทันสูงเนาะบ่ทันสูงการนำใส่ทฤษฎีเข้าในเวียกงานตัวจริงนี่ก็ยังบ่ทันได้อันนี้ปัญหาหนึ่งของเขาสำหรับนักศึกษาของเขาบัดนี้สำหรับสิ่งที่เอื้ออำนวยความสะดวกฮันก็เห็นว่ายังมีหลายอันยังบ่ทันตอบสนองได้ตัวอย่างว่าพาหนะยังขาดเขินงบประมาณนี้ยังบ่ทันเพียงพอเพราะว่าการลงเคลื่อนไหวของนักศึกษานี่นะคือข้าพเจ้าเว้ามาแหละมีบางกลุ่มนี่ได้ย่างเป็นมือมีบางกลุ่มในย่างเป็นมือจึงฮอดจุดที่ตนเองจะไปโฆษณาเผยแพร่กฎหมายแล้วมันนี่ทางนี้มันก็เป็นทางสะดวกเป็นทางธุรกันดารคันว่าขี่ม้านี่ใครกลัวขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถจักรขี่ม้านี่ฮอดไวกว่าเพราะมันเป็นทางขุ่มคุกขะนะขี่ม้านี่จะไปฮอดไวกว่าฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งพาหนะก็จำกัดในประเด็นในการลงติดตามเคลื่อนไหวของนักศึกษาของพวกเขาก็มันพัวพันถึงพาหนะเพราะว่ามันต้องไปหานักศึกษาอยู่แต่ละจุดอันนี้ก็มีปัญหานอกจากนั้นก็งบประมาณคือกันงบประมาณเพราะว่างบประมาณนี่มันก็เป็นอันหนึ่งที่สำคัญโดยเฉพาะเลยเป็นพวกเฮาที่ไปลงติดตามนักศึกษานี่แหละแล้วก็ไปประจำอยู่หั่นเพราะว่านักศึกษานี่เขาเจ้าก็สิบ่มีความยุ่งยากปานใดเรื่องงบประมาณนี่เพราะว่าเขาเจ้าไปอยู่กินน้ำพ่อแม่ประชาชนเรื่องการใช้จ่ายนี่เขาเจ้าก็บ่หลายปานใดเพราะว่ากินน้ำเพิ่นเฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่หั่นอยู่น้ำเขาเจ้าหั่นน่ะแต่ว่ามันยากแต่ว่าพวกเฮาผู้ลงไปติดตามนี่แหละลงไปติดตามเป็นแต่ละยะเพราะว่าบางบ่อนนี่ก็สามารถที่ใช้โทรศัพท์ติดตามได้บางบ่อนนี่ก็บ่สามารถใช้ที่โทรศัพท์ติดตามได้มันบ่มีขึ้นสัญญาณโทรศัพท์มีบางบ่อนแต่ว่านักศึกษาเขาเจ้าก็ไปยอมรับเขาเจ้าได้จิตใจเขาเจ้าก็สูงสมควรสูงสมควรและนอกจากนั้นก็สำหรับเป้าหมายผู้เข้าร่วมนี้เป้าหมายผู้เข้าร่วมนี่ส่วนหลายแล้วมันเป็นพ่อแม่ประชาชนระดับการศึกษานี่เขาเจ้าก็มีความแตกต่างกันระดับการศึกษานี่มีความแตกต่างกันฉะนั้นเวลาเฮาลงไปโฆษณาเผยแพร่กฎหมายนี่นะบางคนเป็นนายบ้านบ่จบประถมซ้ำและสิให้เขาเจ้ามาเข้าใจกฎหมายหั่นน่ะมันก็ยากหั่นน่ะอยู่บางท้องถิ่นน่ะอยู่บางบ่อนอยู่บางชุมชนน่ะระดับของเขาเจ้านี่และมีบางบ่อนที่เขตห่างไกล2 ลี้ตัวอย่างว่ามีเมืองนึงอยู่ติดกับชายแดนเวียดนามพุ่นภาษาลาวภาษากลางนี่ยังบ่ทันเข้าใจซ้ำต้องใช้ภาษาแปลอีกทอดนึงอีกจังฮ้อนกับเจ้าต้องอาศัยคนอยู่ในเมืองนั้นมาแปลและอาจารย์เว้าซับกฎหมายและเขาเจ้าแปลซับกฎหมายนั้นไปหาพ่อแม่ประชาชนนั่นอีกผ่านภาษาแปลอีกบาทนึงอีกมันก็ยากนอกจากระดับความรู้ต่ำแล้วยังมีเรื่องภาษานี่ก็เป็นปัญหาเพราะว่าทรัพย์ทางด้านกฎหมายนี่บางเทื่อมันก็เป็นทรัพย์วิชาการเขาเจ้าก็บ่สามารถรู้ได้หมดอันนี้เป็นปัญหาของพวกเฮาที่พวกเฮาได้พบในการจัดส่งนักศึกษาปีสุดท้ายนี่ลงฝึกงานอยู่นำกลุ่มบ้านอยู่นำชุมชนนั้นมีอันใดได้อันนั้นเลยเป็นข้าพเจ้าอยากยกให้เห็นขบวนการในการจัดส่งนักศึกษาปีสุดท้ายของพวกเฮานี้ลงเคลื่อนไหวเวียกงานอยู่ทำภาคฐานตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรี